ร่ค่ะถึงจะเกิดขึ้นคะเป่าได้ไหมลูกเขย่าได้ไหมแน่ทะเลสวยไหมคะมีอะไรบ้างเอ่ยหอคอยคอยเนี่ยเอาไว้เวลาเตือนภัยเสียงดังมันจะดังปี๊ดนะคะโอเคหนูชอบทะเลไหมคะ